ความงามค่ะโอ้เห็ดถัดคันตะแลนนะคะเป็นดอกไม้เป็นสายเลยค่ะพี่น้องจ๋าดูค่ะงามค่ะจุดนี้สวยงามมากจุดนี้สวยสุดๆค่ะทุกคนค่ะเบิ่งจ้ะดูค่ะจุดนี้สวยเป็นทางเลยจ้าขยับขึ้นมาอีกนิดค่ะมันใบหญ้าบางเนาะจ้ะพี่น้องกันใบหญ้าบ่บางนี่งามงามเบิ่งแน่เก็บไปทีละขั้นตอนนะคะพี่น้องเนาะไปทีละขั้นตอนจ้าตรงนี้ค่ะสวยงามมากค่ะทุกคนจ๋าค่ะ
เสียงน้ำตกค่ะทุกคนเก็บอยู่ใกล้ๆน้ำตกค่ะเก็บอยู่ใกล้ๆน้ำตกเสียงธรรมชาติตรงนี้เป็นจุดอลังการของเห็ดทรัคนะคะทุกคนเห็ดทรัคทันตะแลนค่ะสวยงามอลังการสุดๆค่ะเต็มถังแล้วค่ะดอกบัวใหญ่ค่ะแต่ว่าก็หลายอยู่ดอกบัวใหญ่แต่หลายอยู่จ้ะพี่น้องจ้าเมื่อนี้คือค่ำมืดแล้วเนาะต่อก็สิได้พาพี่น้องเก็บอ้วยกับขึ้นหาโหลดเนาะค่ะ
มื้อนี้บ่ได้หลายดอกจ้ะพี่น้องบ่ได้หลายแต่ว่าก็พาพี่น้องหาเก็บมวลๆไปน้ำกันเรื่อยๆเนาะจ้าเพราะว่าเก็บเห็ดทัดนี่มันใช้เวลาแห้งแหมมันบ่ได้ง่ายๆแต่มันกลัวสิเต็มถังมันยากมันเห็ดดอกน้อยอยู่มื้อนี้แดดบ่ออกจ้าเทียค่ะพี่น้องจ๋าแดดบ่ออกจ้าเทียมันมืดตลอดมันก็เลยเป็นคือจังคำใบเก็บเห็ดกับบ่ใจดีเนาะค่ะคันมันอากาศแบบนี้เนาะจ้าคันอากาศบ่เข้มใสบ่โล่งก็ไปคนเดียวในป่าเงียบแต่ว่าการมีความสุขดีนะพี่น้องเปิดหูเปิดตาเอาความสุขจากธรรมชาติมาเก็บเห็ดทัดได้เห็ดคั้นตะเลียนจ้ะพี่น้องค่ะได้เห็ดคั้นตะเลียนเห็ดคั้นตะเลียนกันหลายคักจ้าสิเอาเห็ดหยังกันแน่เห็ดทัดกันหลายเห็ดคั้นตะเลียนกันหลายก็เลยเอาทั้งสองเห็ดแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเต็มอยู่ป่านี่ตัวบ่ได้มาจักเทียค่ะปีนี้แหมเห็ดละเนาถิ่มเบิดเลยเอาบ่ได้เป็นแถวเลยค่ะจริงค่ะวันนี้จ้ะเพิ่งเอาเห็ดทัดเนาะค่ะพี่น้องจ้ะเห็ดทัดก็เต็มป้าเต็มดงอยู่ตอนเนี้ยลาไปน้ำสุดแนวเห็ดแล้วเนาะอุ้ยทุกคนต้องเก็บบ่บาดบ่ไหวดอกค่ะพุ่นเห็ดคั้นตะเลนก็เต็มป่าอยู่ทางพุ่นจ้ะเบิ่งแน่พี่เห็ดทัดก็เต็มอยู่ค่ะโอเคมื้อนี้ขอพาทุกคนกลับบ้านเนาะค่ะพาทุกคนกลับบ้านเก็บบ่ไหวแล้วค่ะมื้อลุ้นจังมาเก็บไม้เอาถิ่มไว้นี่ก่อนเนาะจ้ะเพราะว่ามันต้องกลับบ้านแล้วมันค่ำแล้วเนาะค่ะพี่น้องจ้ะ
ันแห้งตายบุดจ้าพี่น้องไปค่ะกลับบ้านกันจ้ามานี่จ้าทักหน้าผมกับมีค่ะโดนดักค่ะสิถึงรถง่ายบ่เนาะต่อเนี่ยมืดมาแล้วค่ะหมอกมาแล้วโอ้ยเอาจักน้อยก็น้อยจ้าจังไรกะทางกลับบ้านยังท่านได้มืดเอาได้อยู่ปีนี้ตัวบ่เข้ามาจ้าเถียปลาเนี่ยมันก็เลื้อยนั่นได้เนาแล้วค่ะเอาสักหน่อยเอาสักหน่อยไม่เอาก็ไม่ได้เงินทั้งนั้นเห็นหูออกปลาจะหรอกโอเคค่ะตอนนี้กลับอีหลีแล้วค่ะพี่น้องจ๋ากลับจริงๆจังๆแล้วค่ะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ